ในครั้งอดีตการมีชายคนหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการปลูกดอกไม้และร้อยมาลัยขายเขามีลูกสาวอยู่1 คนเมื่อครั้งยังเป็นเด็กหญิงนางชอบที่จะไปไหว้พระถวายดอกไม้ถวายขนมแด่พระสงฆ์และพระพุทธเจ้าอยู่เสมอจนพระพุทธองค์ได้ปรารภกับพระอานนท์ว่าต่อไปเด็กหญิงคนนี้จะกลายเป็นมเหสีของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่การเวลาผ่านไปเด็กหญิงได้เติบใหญ่ขึ้นเป็นสาวรุ่นอายุราวๆ16 ปีในอีกด้านหนึ่งพระราชาหรือพระเจ้าประเสนที่โกศลผู้เป็นเจ้าครองแคว้นได้ทรงจัดกำลังไพร่พลเพื่อไปรบกับอุปราชของแคว้นหนึ่งเหตุที่พระราชาต้องจัดตั้งกำลังพลไปนั้นก็เพราะว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูเจ้าชายผู้เป็นอุปราชของแคว้นนั้นได้ทำการแย่งชิงบัลลังก์จากพระเจ้าพิมพิสารหรือบิดาของเขาและพระเจ้าพิมพิสารนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทกับพระเจ้าประเสนที่โกศลด้วยรวมถึงว่าน้องสาวของพระองค์ได้แต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสารจึงไม่อาจปล่อยให้ผู้เป็นหลานเข็นฆ่าบิดาหรือทำร้ายมารดาที่เป็นน้องสาวของพระองค์พระราชาจึงเห็นควรที่จะไปทำการรบกับหลานชายทว่าเจ้าชายผู้เป็นหลานนั้นก็มีความสามารถในการรบจึงสามารถทำลายกองทัพของพระเจ้าประเสนที่โกศลลงได้พระองค์จึงต้องเสด็จกลับบ้านเมืองในสภาพที่แพ้สงครามและสูญเสียไพร่พลไปเป็นอันมากในตอนที่ถอยทัพกลับพระนครนี้เองพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ทรงพักม้ากับไพร่พลของพระองค์ที่ใกล้ๆกับสวนดอกไม้แห่งหนึ่งณสวนแห่งนั้นสาวรุ่นวัยแรกแย้มหน้าตาสะสวยกำลังเก็บดอกไม้ด้วยความเพลิดเพลินนางเก็บดอกไม้ไปก็ร้องเพลงไปด้วยเสียงอันไพเราะของนางนั้นทำให้พระราชาที่แม้จะเหน็ดเหนื่อยและอิดโรยจากการเดินทางและการสู้รบก็ยังรู้สึกดีขึ้นได้พระองค์จึงทรงควบม้าเข้าไปสดับฟังเสียงของนางใกล้ๆในตอนนั้นเองสาวน้อยก็หันมาเห็นหนุ่มใหญ่มีอายุผู้หนึ่งแอบอยู่หลังพุ่มไม้และส่งยิ้มมาให้นางรู้สึกขุ่นเคืองเป็นอันมากที่เขามาแอบฟังจึงต่อว่าออกไปว่าเขาช่างเป็นผู้ที่ไม่มีมารยาทฝ่ายพระราชาได้ฟังคำต่อว่าต่อขานนั้นก็รีบเอ่ยขอโทษนางที่พระองค์เสียมารยาทมาแอบฟังนางเช่นนี้พระองค์ตรัสว่าเสียงของนางนั้นช่างไพเราะยิ่งนักจึงทำให้ทรงหลงลืมมารยาทที่ดีไปเสียสิ้นสาวน้อยได้ฟังคำขอโทษแล้วก็หายโกรธและเพ่งมองใบหน้าของหนุ่มใหญ่ผู้นั้นก็เห็นว่าเขามีท่าทีเหนื่อยอ่อนและอิดโรยเป็นอันมากด้วยวิสัยที่เป็นคนจิตใจดีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่นนางจึงเอ่ยกับเขาท่าทางของท่านช่างดูเหน็ดเหนื่อยเหลือกำลังข้าว่าท่านมาพักผ่อนทางนี้ก่อนเถิดนางเอ่ยจบก็เข้าไปจูงม้าที่พระเจ้าประเสนที่โกศลนั่งประทับอยู่จากนั้นก็พาม้าไปยังใต้โคนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาร่มรื่นน่าพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งพระราชาเสด็จลงจากม้าแล้วไปนั่งประทับที่ใต้โคนต้นไม้โดยมีสาวน้อยคอยพูดคุยด้วยเพราะตอนนี้นางรู้สึกถูกชะตากับเขาฝ่ายพระราชาเองก็รู้สึกชื่นชอบนางไม่น้อยทั้งสองนั่งพูดคุยกันอยู่อย่างนั้นก่อนที่จะทรงพานางขึ้นหลังม้าแล้วไปส่งที่บ้านของนางและก่อนที่จะเสด็จกลับพระองค์ก็ได้บอกกับนางว่าแล้วจะมาพบกับนางอีกครั้งหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็มีขบวนแห่แหนใหญ่ขบวนหนึ่งมาถึงหน้าบ้านของสาวน้อยแล้วผู้นำขบวนทหารในที่นั้นก็ได้เอ่ยเชิญสาวน้อยกับบิดาของนางข้ารับบัญชามาจากมหาราชาให้มาเชิญท่านและธิดาของท่านเข้าไปพบในพระราชวังพอได้ฟังอย่างนั้นบิดาของสาวน้อยก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าตนเองทำความผิดจะต้องไปรับโทษทันในพระราชวังข้าทำผิดอะไรหรือท่านเหตุใดพระราชาถึงได้ให้พวกทหารมารับตัวข้ากับลูกสาวเช่นนี้มิได้ดอกท่านมิได้ผิดอะไรเรื่องนี้เกิดแต่ธิดาของท่านต่างหากแต่เมื่อท่านเข้าไปถึงในวังท่านก็จะรู้เองว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
นั่นยิ่งทำให้สองพ่อลูกวิตกกังวลเข้าไปใหญ่แต่ก็ไม่อาจหลบหนีได้ทั้งสองจึงจำต้องขึ้นหลังม้าแล้วเข้าวังไปพร้อมกับเหล่าทหารพอเข้ามาถึงพระราชวังยังห้องว่าราชการณที่แห่งนั้นเมื่อสาวน้อยและบิดาได้ถูกนำตัวเข้ามาแล้วเธอก็ต้องตกใจเป็นอันมากเมื่อพบว่าผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สวมเครื่องทรงเยี่ยงกษัตริย์นั้นก็คือหนุ่มใหญ่คนที่เธอได้เจอในสวนดอกไม้เมื่อวันก่อนและเขากับเธอก็ยังได้พูดคุยกันอยู่นานสองนานนั่นเองขออย่าได้ตกใจไปเลยที่ข้าเชิญเจ้าและบิดามาที่นี่ก็เพื่อแจ้งว่าข้านั้นมีจิตคิดรักเจ้าและอยากได้เจ้ามาเป็นมเหสีเคียงคู่บัลลังก์กับข้าเจ้าจะยินดีหรือไม่สาวน้อยเมื่อได้ฟังเช่นนั้นสาวน้อยก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากเพราะตัวเธอเองก็ตกหลุมรักเขานับแต่วันแรกที่ได้เจอและได้พูดคุยกันแล้วบิดาของนางเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยเขาจึงยินดียกเธอให้กับพระราชาหลังจากนั้นพระราชาจึงได้จัดพิธีอภิเษกกับสาวน้อยลูกสาวของคนขายมาลัยและได้แต่งตั้งให้นางเป็นมเหสีอีกหนึ่งคนดังที่พระองค์ได้ลั่นวาจาไว้เมื่อนางได้เป็นพระมเหสีของพระราชานางก็ยังคงทำบุญอยู่เสมอแต่สวามีของพระนางนั้นยังคงนับถือลัทธิที่ต้องฆ่าสัตว์เพื่อบูชายันพระนางจึงได้หาทางโน้มน้าวพระสวามีให้เลิกกระทำการบูชายันนั้นเสียและเริ่มหันมานับถือพระพุทธองค์และศาสนาพุทธตามนางเป็นผู้ที่มีปัญญามากและมีจิตใจใฝ่บุญสุนทานทั้งยังหมั่นไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์อยู่เสมอในครั้งหนึ่งนางได้เอ่ยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือเหตุของการที่หญิงแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันบางคนหน้าตาสะสวยแต่ไม่มีทรัพย์บางคนหน้าตาไม่สวยแต่ร่ำรวยทรัพย์หรือบางคนนั้นทั้งหน้าตาสะสวยทั้งร่ำรวยทรัพย์สินพระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนนางผู้หญิงที่เกิดมาไม่สวยและยากจนนั้นชาติก่อนคือคนที่มีจิตคิดไม่ดีมีอารมณ์โกรธและฉุนเฉียวง่ายไม่เคยทำทานเกิดมาชาตินี้ก็ทั้งไม่สวยและต่ำสักไร้ทรัพย์ส่วนผู้หญิงที่เกิดมาสวยแต่ไร้ทรัพย์นั้นก็เป็นเพราะว่าชาติก่อนไม่เคยมีจิตริษยาใครยินดีในความดีของผู้อื่นทว่าไม่คิดที่จะทำทานหรืออนุเคราะห์ใครเมื่อเกิดมาในชาติใหม่จึงได้มีหน้าตาสะสวยแต่ไม่มีทรัพย์ส่วนหญิงสาวที่หน้าตาไม่สวยแต่รวยทรัพย์นั้นชาติก่อนเป็นคนมีจิตคิดโกรธง่ายฉุนเฉียวผู้คนไปทั่วแต่ก็ทำทานและสุดท้ายผู้หญิงที่ทั้งสวยและรวยทรัพย์ก็คือคนที่ชาติที่แล้วคิดดีต่อผู้อื่นไม่ริษยาใครอีกทั้งยังชอบทำทานจึงเกิดมาพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติยังไงเล่าพอพระนางได้ฟังแล้วก็รำพึงขึ้นมาทันทีถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันในชาติที่แล้วก็คงจะโกรธและขุ่นเคืองง่ายแต่ยังชอบทำทานชาตินี้จึงไม่ได้มีหน้าตาสะสวยล้ำเลิศกว่าหญิงคนใดแต่ยังโชคดีที่ยังได้อยู่ในวังมีทรัพย์สินเงินทองมากมายจากนั้นพระนางก็ตั้งใจว่าชาตินี้จะต้องยิ่งทำบุญทำทานและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสไม่โกรธเคืองหรือขุ่นข้องหมองใจใครง่ายๆอีกต่อมาไม่นานพระนางก็ทรงครรภ์พระราชานั้นดีใจมากเพราะคิดว่าตนเองจะได้พระโอรสทว่าเมื่อพระนางได้ให้พระประสูติการก็กลับกลายเป็นพระธิดาทำให้พระราชาทรงเสียพระทัยมากถึงขั้นต้องไปทูลปรับทุกข์กับพระพุทธองค์เลยทีเดียวแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงให้สติแก่พระราชาว่าจะลูกสาวหรือลูกชายก็ล้วนเป็นคนดีได้ทั้งนั้นการที่ได้ลูกชายนั้นไม่ได้การันตีว่าลูกคนนั้นจะเป็นคนดีเสมอไปและผู้หญิงนั้นหากมีปัญญาเฉลียวฉลาดประพฤติดีและได้เป็นมารดาของบุคคลสำคัญย่อมประเสริฐกว่าผู้ชายมากมายนั่นจึงทำให้พระราชาคิดได้และเลิกเสียพระทัย
ทั้งสองครองรักกันมาระยะหนึ่งด้วยความที่พระราชามีอายุมากกว่าพระมเหสีมากจึงกลัวว่านางจะหมดรักชายแก่เช่นพระองค์วันหนึ่งจึงได้ทรงตรัสถามกับพระมเหสีมเหสีเจ้ารักข้าหรือไม่รักสิเพคะหม่อมฉันรักพระองค์คำตอบนั้นยังไม่เป็นที่พอใจแก่พระราชาพระองค์จึงทรงตรัสถามต่อไปอีกที่ว่ารักของเจ้านั้นรักข้ามากกว่าทุกๆคนใช่หรือไม่มิได้เพคะถึงหม่อมฉันจะรักพระองค์ก็จริงแต่ไม่ได้รักที่สุดเพราะคนที่หม่อมฉันรักที่สุดก็คือตนเองเพคะแล้วหลังจากนั้นก็คือความรักที่มอบให้กับพระองค์ได้ฟังเช่นนั้นพระราชาก็ทรงน้อยพระทัยเป็นอย่างมากและทรงรู้สึกเศร้าโศกวันต่อมาจึงรีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและตรัสเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นข้าพระองค์รู้สึกน้อยใจมากเพราะนางบอกว่ารักตัวเองมากกว่ารักสามีเมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังก็ทรงตรัสสั่งสอนพระราชามหาบพิตรพระองค์ควรจะดีพระทัยที่ได้มเหสีที่ซื่อสัตย์อันความรักในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรักคนอื่นได้เสมอตนเองพระองค์ควรดีพระทัยที่ได้มเหสีที่พูดความจริงไม่โกหกยึดมั่นในสัจจะมากกว่าที่จะโกหกเพื่อเอาใจพระองค์เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสสั่งสอนแล้วพระราชาก็คลายความน้อยพระทัยลงและได้ทรงคิดว่าที่ผ่านมามเหสีของพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีความคิดดีมีปัญญาฉลาดเฉลียวและเก่งจริงดังที่พระพุทธองค์เอ่ยถึงนางครั้งหนึ่งพระองค์คิดจะทำทานด้วยการถวายทานแด่พระพุทธเจ้ากับพระสาวกของพระองค์ทว่าประชาชนในอาณาจักรของพระองค์ต่างก็อยากทำทานด้วยเช่นกันพวกเขาเหล่านั้นได้พากันรวบรวมทรัพย์สินและตั้งกองทานอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะที่เป็นพระราชาจะให้ทำทานน้อยกว่าประชาชนก็ดูจะเป็นที่น่าอับอายพระราชาจึงทรงตั้งกองทานให้มากกว่าของประชาชนฝ่ายประชาชนก็ไม่ยอมแพ้ตั้งกองทานให้ใหญ่กว่าพระราชาเข้าไปอีกพระราชาเองก็ไม่ยอมแพ้อีกจึงตั้งกองทานให้มากขึ้นการแข่งขันทำทานนี้ดำเนินไปเช่นนี้ถึง6 ครั้งจนสุดท้ายพระมเหสีได้ทรงคิดทำทานให้กับพระสวามีซึ่งเรียกว่าอัสสทิสทานคือทานที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนและไม่มีผู้ใดทำได้ทานที่ว่านั้นก็คือให้พระราชาสั่งทำมณฑปเพื่อนั่งกันภายในวงเวียนสำหรับพระราว500 รูปทำด้วยไม้สาละและไม้ขานางพระที่เหลือจากนี้ก็จะให้นั่งอยู่นอกวงเวียนจากนั้นก็สั่งให้ทำเสวตฉัตร500 คันและใช้ช้าง500 เชือกคอยถือฉัตรนั้นอีกทั้งยังสั่งทำเรือจากทองคำและสั่งให้เหล่าองค์หญิงมานั่งบดของหอมระหว่างพระภิกษุ2 รูปรวมถึงให้มายืนพัดให้พระภิกษุด้วยส่วนองค์หญิงองค์อื่นๆก็ให้นำของหอมที่บดได้มาใส่ในเรือบางองค์ก็ให้ถือดอกไม้เคล้าเครื่องหอมใส่ไว้ในเรือทองคำให้พระภิกษุรับเอาไออบนั้นพระนางได้กล่าวแก่พระสวามีว่าแม้ประชาชนจะรวบรวมทรัพย์มาทำทานได้มากมายขนาดไหนก็ตามแต่จะไม่มีวันชนะพระราชาได้เพราะหมู่ชนเหล่านั้นไม่มีเจ้าหญิงไม่มีช้างไม่มีฉัตรดังนั้นพระราชาย่อมชนะประชาชนในการแข่งถวายทานนี้อย่างไม่ต้องสงสัยและในครั้งนั้นพระราชาก็ได้ทรงชื่นชมในความฉลาดของพระมเหสีเป็นอย่างมากหญิงสาวผู้เป็นมเหสีของพระราชาพระองค์นี้นางมีนามว่าพระนางมาริกาเทวีซึ่งเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างที่สุดและเป็นอีกหนึ่งอุบาสิกาคนสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วย